สวรรค์ในกีเส้นไทยตลาดปีตอนนี้เรามากินอาหารเช้าที่ร้านกาแฟครับมีอะไรบ้างไปสิจุดว้าวที่พี่เซอร์น่าจะชอบมันเป็นดอกไม้ทอดลูกจ้าสวยมากเลยกาแฟกับ
เ
coba.
จะเฮียงไปยังไงไปเชียงมันเจ้าชอบบอกกล้วยฮานูกล้วยไหลนัวอาซอปอซอไม่กินกล้วยไหลอาซอกรำลังเจอ